แม้ทางจะชันแค่ไหนรถ3 ล้อไฟฟ้ารุ่นนิวทวินก็ไม่หวั่นค่ะวันนี้เราทำการเทสไดฟ์กันให้เห็นเลยนะคะว่าขึ้นทางชันระดับ40 องศาได้อย่างสบายเรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเชิงเนินอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้เลยนะคะ